วันนี้นะครับเรามาเทสยางนะครับ Bridgestone Alenza 001นะครับกับรถ BMW X1 นะครับไซส์ยางนะครับ225 50 R18 วันนี้นะครับเราก็จะเดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรีนะครับก็ถือว่าได้คำตอบมาระดับหนึ่งนะครับที่จะมาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับฟังว่าพอเราใช้ยาง Bridgestone Alenza 001 รุ่นนี้กับรถกลุ่ม crossover เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมเวลาเจอคลื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยความยวบมันน้อยกว่านะครับจากของเดิมที่ผมเคยใช้แล้วก็ในส่วนทางตรงทางลาบเนี่ยขับแล้วก็รู้สึกมั่นใจเหมือนเดิมตอนที่ฝนตกหนักๆขับอยู่100 110อะไรเงี้ยคือไม่มีอาการสายเลยถึงจะผ่านแอ่งน้ำด้วยนะอันนี้ก็คือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าเวลาเราจะเลือกใช้ยางตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจในการขับขี่พอเข้าโค้งเนี่ยมันอาจจะมีการสายของรถรู้สึกพวงมาลัยสั่นๆด้วยการโยนตัวเนี่ยลดลงแต่ก็ต้องบอกว่ามันยังมีอยู่เพราะว่าด้วยสไตล์ของรถนะครับมัน crossover อย่างเงี้ยเนี่ยมันก็ต้องมีการโยนตัวนิดนึงสวัสดีครับวันนี้นะครับคิมไทยบิดกลับมาอีกครั้งนะครับมาเอาใจเพื่อนๆที่ใช้รถพรีเมียม crossover นะครับไม่ใช่แค่ crossover ธรรมดานะครับเป็นทั้งรถ SUV แล้วก็กลุ่มรถตู้พรีเมียมนะครับหรือว่าจะเป็นรถกระบะยกสูงพวกนี้นะครับกับยางยี่ห้อนี้นะครับ Bridgestone Alenza 001เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Bridgestone ที่ออกมาเพื่อเอาใจกลุ่มนี้โดยเฉพาะนะครับวันนี้นะครับเรามาเทสยางนะครับ Bridgestone Alenza 001นะครับกับรถ BMW X1 นะครับไซส์ยางนะครับ225 50 R18 วันนี้นะครับเราก็จะเดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรีนะครับขอให้วันนี้เส้นทางนะครับมีฝนตกด้วยนะครับเราจะได้ทดลองไปเลยนะครับว่าพอเรามาใช้ยาง Bridgestone Alenza 001เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการก่อถนนแห้งถนนเปียกจะเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ผมก็มีเพื่อนมาร่วมรีวิวด้วยนะครับนี่ครับคุณจิรพงศ์นะครับผมนี่สวัสดีครับคุณจิรพงศ์เป็นคนใช้รถ BMW X1 คันนี้เนี่ยแหละครับอยากจะสอบถามนิดนึงว่าทำไมอยากมาร่วมจอยการทดลองกับเราก็เห็นตัวยาง Bridgestone อันนี้เป็นตัวใหม่ออกมานะครับแล้วก็ดูเป็นตัวเกรดพรีเมียมผมก็อยากลองเอามาเทสกับรถที่ผมใช้อยู่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ใช้ทั้งในเมืองแล้วก็มีออกต่างจังหวัดบ้างครับแล้วธรรมดาปกติเนี่ยจิเนี่ยขับรถเร็วไหมหรือว่าพอยต์ไหนหลักๆที่แบบว่าเวลาเลือกยางเนี่ยต้องโฟกัสเป็นเรื่องแรกเลยจริงๆผมก็ใช้ทุกรูปแบบนะอย่างที่บอกใช้ทั้งในเมืองแล้วก็ออกต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นทั้งความเร็วที่ไม่ได้สูงมากในกรุงเทพแล้วก็ออกต่างจังหวัดที่ความเร็วเนี่ยผมก็ดูทั้ง2 อย่างแหละเอาจริงๆก็ต้องขับในเมืองธรรมดาก็ต้องนุ่มด้วยแล้วก็ขับทางไกลก็ต้องรู้สึกกระชับมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยครับรถคันนี้มียางอะไหล่ป่ะจิไม่มีครับเรื่องของยางรันแฟตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยเนาะยางโดนตะปูตามลมยางหมดเนี่ยแก้มยางสามารถที่จะรองรับน้ำหนักตัวรถได้และส่วนใหญ่เนี่ยรถประเภทนี้กลุ่มยุโรปเนี่ยไม่ค่อยมียางอะไหล่กันนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งที่มันต้องมาเติมเต็มเราใช้ยางธรรมดาเราก็มีตัวช่วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็เอาเครื่องเติมลมฉุกเฉินมานะครับเครื่องเติมลมฉุกเฉินนะครับติดเผื่อเอาไว้นะครับเวลาเราขับทางไกลแล้วสมมติว่าแค่ยางรั่วเฉยๆเนี่ยเราก็เอาตัวนี้เติมแล้วค่อยไปปะซ่อมที่ร้านก็ได้ก็อันนี้เราขับกันไปจากกรุงเทพไปจันทบุรีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองติดตามกันดูนะครับว่าพอคิมขับรถ BM X1 ใช้ยาง Alenza 001 รุ่นนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็แขกรับเชิญนะครับคุณจิเนี่ยคนที่ใช้งานรถประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาลองใช้ Bridgestone Alenza 001 รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับยังไงฝากเพื่อนๆติดตามกันครับ ค
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับบริเวณแถวเนินนางพญานะครับบรรยากาศดีมากเมืองก็สบายๆทะเลก็สวยนะครับอาหารก็อร่อยเดินทางจากกรุงเทพมาถึงจันทบุรีนะครับก็ถือว่าเส้นทางครบรถทางแห้งทางเปียกฝนตกหนักมากนะครับเข้าโค้งเนี่ยก็มาลองเทสกันที่แถวเนินนางพญานะครับก็ถือว่าได้คำตอบมาระดับหนึ่งนะครับที่จะมาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับฟังว่าพอเราใช้ยาง Bridgestone Alenza 001 รุ่นนี้กับรถกลุ่ม crossover เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมเทสมาไกลพอสมควรนะเราก็แบ่งกันคนละครึ่งทางมาสลับกันที่จันทบุรีอีกทีนึงก็ถือว่าครบรถเนาะจีเนาะทั้งถนนแห้งถนนเปียกฝนตกด้วยสำหรับคิมนะเอาส่วนแรกที่ประทับใจก่อนเลยดีกว่าคิมอยากจะบอกจริงๆนะว่าถ้าเราเอายางสำหรับรถเก๋งมาใช้กับรถ crossover PPV SUV อ่ะฟีลลิ่งมันจะอีกแบบหนึ่งแต่พอเราได้มาขับ Bridgestone Alenza 001 ที่เป็นยางสำหรับรถ crossover มันทำให้รู้สึกแตกต่างกันแบบชัดเจนจริงๆนะพอเราใช้ยางรถเก๋งกับรถ crossover กลุ่มอย่างเงี้ยการโยนตัวการโดดมันเยอะมากกว่าเยอะแต่ถ้าสมมติว่าใช้ Bridgestone Alenza 001 การโยนตัวมันจะน้อยกว่ามากๆเรามาพูดถึงเรื่องของการยึดเกาะถนนก่อนดีกว่าสำหรับทางตรงถนนแห้งผมว่า Bridgestone Alenza 001 คือไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยมีความนิ่งมีความเนียนจิเป็นไงเหมือนกันไหมเห็นด้วยทั้ง2จุดนะครับทั้งจุดที่บอกว่าเวลาเจอคลื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยความยวบมันน้อยกว่านะครับจากของเดิมที่ผมเคยใช้แล้วก็ในส่วนทางตรงทางลาบเนี่ยขับแล้วก็รู้สึกมั่นใจเหมือนเดิมจิก่อนหน้านี้ก็ใช้กลุ่มยางแบบ High Performance แบบว่าพรีเมียมอยู่แล้วความต่างไม่ต่างแล้วมั่นใจเหมือนกันดีเหมือนกันแน่นอนทางตรงบนถนนเปียกตอนฝนตกเนี่ยอันนี้ก็รู้สึกมั่นใจ 100% เลยตอนที่ฝนตกหนักๆขับอยู่100 110อะไรเงี้ยคือไม่มีอาการสายเลยถึงจะผ่านแอ่งน้ำด้วยนะแต่ว่าไม่ได้แอ่งน้ำแบบน้ำท่วมนะอันนี้ก็คือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าเวลาเราจะเลือกใช้ยางตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจในการขับขี่สำหรับจิเป็นไงบ้างครับก็เจอสถานการณ์เดียวกันนะครับเพราะว่าขับมาเนี่ยฝนก็ตก ในช่วงระหว่างทางด้วยตอนที่ขับผ่านแอ่งน้ำเล็กๆนะครับเราก็รู้สึกว่าสามารถบังคับพวงมาลัยได้ตรงนะครับจากของเดิมบางทีเนี่ยขับมาเร็วๆเนี่ยมันอาจจะมีการสายที่พวงมาลัยบ้างนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ขับได้อย่างมั่นคงนะครับรู้สึกปลอดภัยดีครับแล้วอย่างนี้ถามก่อนไอ้หลังๆที่บอกว่าพอใช้ยางไปสักพักมันเริ่มสายแต่ว่าพอมาใช้เนี่ยก็คือไม่สายใช่ปะใช่ครับมันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะสมมติว่าถ้าเราหมั่นดูแลยางแล้วก็เปลี่ยนยางใหม่แบบว่าตามครบกำหนดอายุของมันนะเรื่องแบบรีดน้ำมันก็ทำได้เต็มประสิทธิภาพก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะที่คิดว่าพอยางใหม่การรีดน้ำมันดีอยู่แล้วแต่ว่าตัวเนี้ยคือมันดีมากกว่าเพราะว่าผมมาเคยใช้หลายๆแบรนด์พอเรามาใช้แบรนด์บนกับแบรนด์ล่างเนี่ยเทียบกันยางใหม่ๆนะเจอน้ำแตกต่างกันจริงๆนะแต่จิยังไม่เคยใช้พวกแบบแบรนด์แบบล่างๆใช่ไหมแบบราคาประหยัดไม่เคยครับอันนี้ผมก็เลยจำไม่รู้ว่าไอความแตกต่างมันจะขนาดไหนอะไรขนาดแต่ว่าใช้ Bridgestone Alenza 001 รุ่นนี้ก็โอเคมั่นใจเลยอันนี้ทางตรงทั้งถนนแห้งถนนเปียกให้คะแนนในทางตรงทั้งถนนแห้งถนนเปียกเนี่ยจิให้กี่คะแนนเรื่องการขับทางตรงหรือว่าถนนเปียกเนี่ยตรงนี้ผมขับเจอสถานการณ์ตลอดอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้ทั้งความเร็วต่ำความเร็วสูงตรงนี้ผมให้5คะแนนนะครับก็ถือว่าจิก็ค่อนข้างมั่นใจใช่ครับว่าแบบขับแล้วมันแบบเกาะถนนดีคิมก็ให้5เหมือนกันนะเรื่องการเกาะถนนแห้งเปียกเนี่ยคิมรู้สึกว่าขับแล้วแบบมั่นใจจริงๆนะจิว่าระยะเบรกเป็นไงบ้างทางแห้งกับทางเปียกแตกต่างกันปะจริงๆในที่ผมลองเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างมากเพราะว่าผมไม่ได้ขับเร็วแบบว่าเป็น105 106อะไรอย่างเงี้ยในทางเปียกก็เลยรู้สึกว่าไอ้ตรงระยะเบรกตรงนี้ก็สามารถควบคุมได้ตามเหมือนการขับรถใช้รถทั่วไปปกติครับมีการสายบ้างมาเวลาเบรกแรงๆอะไรเงี้ยเรื่องสายเนี่ยไม่เจอครับสำหรับคิมเนี่ยระยะเบรกไม่แตกต่างอะไรนะสำหรับกลุ่มยางพรีเมียม Bridgestone Alenza 001 เนี่ยก็ถือว่าเบรกได้กระชับแล้วก็สั้นไม่ว่าถนนแห้งถนนเปียกทำได้แบบดีเลยนะครับให้คะแนนระยะเบรกจิให้เท่าไหร่เต็ม5ผมให้4นะครับเพราะว่าผมยังรู้สึกมั่นใจไม่ได้รู้สึกว่าเบรกแล้วมันไม่หยุดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับเบรกของจิให้4ใช่ป่ะแต่ของคิมให้5เพราะรู้สึกได้เลยว่าเวลาเราเบรกแล้วมันกระชับจริงๆคิมรู้สึกว่าไม่ว่าถนนแห้งถนนเปียก Bridgestone Alenza 001 คะแนนเต็มเลยสำหรับคิมนะเรื่องของการเกาะถนนแล้วก็เบรกต่อมาคือเรื่องการเข้าโค้งจิช่วยบอกหน่อยว่าก่อนหน้านี้เราใช้ crossover
ปัญหาเวลาเข้าโค้งจริงๆมันเป็นยังไงบ้างก็โดยปกติเวลาผมเข้าโค้งนะ60 80 100นึงอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าตลอดแล้วก็ของเดิมเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าพอเข้าโค้งเนี่ยมันอาจจะมีการส่ายของรถรู้สึกพวงมาลัยสั่นๆด้วยแต่ว่าพอมาเปลี่ยนมาใช้ตัวอาเรนซ่าตัวเนี้ยเวลาผมเข้าโค้งที่ความเร็วเท่าเดิมตรงเนี้ยการส่ายหรือพวงมาลัยมันสั่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีนะครับก็รู้สึกเฟิร์มมากขึ้นกว่าเดิมสมมุติว่าเวลาเราเลี้ยวเยอะใช่ไหมมันจะมีอาการแบบโยนตัวอย่างเงี้ยใช่เรื่องการโยนตัวก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับแต่ว่าการโยนตัวเนี่ยลดลงแต่ก็ต้องบอกว่ามันยังมีอยู่เพราะว่าด้วยสไตล์ของรถนะครับมัน cross over อย่างเงี้ยเนี่ยมันก็ต้องมีการโยนตัวนิดนึงแต่ว่าอันเนี้ยโยนตัวน้อยลงส่วนตัวคิมก็เหมือนกันนะเรื่องของการโยนตัวเนี่ยต้องบอกเลยว่าเนี่ยแหละมันคือความต่างจริงๆสำหรับเวลาเราใช้ยางแบบรถเก๋งมาใส่ใน crossover โอ้โหมันจะโยนตัวเยอะคนนั่งหลังตัวแบบเบี้ยวแต่พอมาใช้ยางที่สำหรับรถ crossover จริงๆพวกเนี้ยอย่างที่คิมเคยบอกไปในคลิปเรื่องรีวิวยางอเลนซ่าแก้มยางมันเฟิร์มขึ้นพอแก้มยางมันเฟิร์มขึ้นเนี่ยการโยนตัวมันน้อยลงพอเรามาใช้จริงๆมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคือเวลาเราเข้าโค้งการโยนตัวน้อยลงเยอะมากนะถ้าเปรียบเทียบกับยางสำหรับรถเก๋งที่เอามาใส่ในรถ crossover กลุ่มเนี้ยแตกต่างกันชัดเจนจริงๆสมมุติเราขึ้นสะพานลงสะพานเวลามันปั๊มอย่างเงี้ยปึ๊บพอเราใช้ยางรถเก๋งมันจะแบบยวบแล้วแบบเราก็ไม่กล้าเหยียบคันเร่งต่อเราใช้บิดโซนอเลนซ่า001เวลามันยวบไม่ได้ยวบมากเราสามารถที่จะเหยียบคันเร่งต่อไปได้เลยมันทำให้เรามั่นใจในการขับขี่มากกว่าก็เป็นส่วนในเรื่องของการเข้าโค้งเนาะถ้าสมมติการเข้าโค้งจีให้กี่คะแนนเข้าโค้งผมก็ยังให้4คะแนนอยู่อีกนะครับก็รู้สึกดีขึ้นกว่าของเดิมก็รู้สึกมั่นใจสำหรับคิมเรื่องการโยนตัวเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันทำได้ดีมากนะสำหรับรถ crossover ผมยังให้5เต็มเหมือนเดิมนะสำหรับคนที่ใช้รถ BMW X1 เนี่ยตัวนี้เนี่ยเครื่องดีเซลเนาะเรื่องเสียงนี่กระหึ่มอยู่แล้วเรื่องเสียงผมวันนี้เราอาจจะไม่ได้โฟกัสเท่าไหร่เพราะว่าเสียงเครื่องมันดังมันอาจจะได้ยินเสียงยางน้อยเราเลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเสียงของเครื่องหรือว่าเสียงของยางเป็นหลักเรื่องเสียงเนี่ยผมว่าไม่ได้แย่กว่าเดิมใช่ไหมไม่ได้แย่กว่าเดิมไม่ได้รู้สึกรำคาญหรืออะไรอย่างนี้ไม่ได้รู้สึกว่ามันเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมจิถือว่าเสียงเนี่ยไม่ใช่เป็นประเด็นให้เราเป็นหน้าห่วงเนาะว่าเสียงมันแบบเสียงดังน่ารำคาญก่อนหน้านี้จิใช้ยางรันแฟตเรื่องนุ่มเนี่ยผมต้องออกตัวก่อนเลยว่ายังไงมันนุ่มกว่าเดิมอยู่แล้วงั้นคิมถามเรื่องนึงแรงสั่นสะเทือนความนุ่มอย่างเงี้ยจิคิดว่ายังไงบ้างความนุ่มนะครับผมก็ชอบตัวนี้เหมือนกันเพราะว่าเวลาที่ขับในถนนบ้านเรานะครับอย่างที่ทราบกันว่ามันก็จะมีทั้งพื้นที่มันไม่เรียบนะครับแล้วก็คอสะพานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการใช้ยางตัวนี้เนี่ยผมก็รู้สึกนุ่มขึ้นมากกว่าของเดิมที่ใช้มานะครับผมว่าก็เป็นปัจจัยหนึ่งแหละบิโตนอาเรนซ่า001มันเป็นยางธรรมดาเนาะตัวเก่าจีใช้ยางรันแฟตแน่นอนความนุ่มมันต้องนุ่มขึ้นอยู่แล้วก่อนที่คิมจะตอบเรื่องความนุ่มนะจิคิมถามหน่อยรถอย่างเงี้ยใช้ยางรันแฟตมาใช้ยางธรรมดาเนี่ยเป็นไงบ้างมันใช้ได้ไหมแล้วก็สมรรถนะอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันแตกต่างกันปะจริงๆผมว่าสมรรถนะกับไอ้พวกรันแฟตไม่ได้แตกต่างแต่ว่าสิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาก็คือความนุ่มนะครับเพราะว่าจริงๆประโยชน์ในการใช้รันแฟตของผมอาจจะไม่ได้เยอะมากผมขับอยู่ในกรุงเทพไม่ได้ออกต่างจังหวัดบ่อยๆเพราะฉะนั้นเรื่องการเติมลมก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้ยางรันแฟตอยู่ถ้าใช้ยางธรรมดาใช้ได้แต่ว่าก็ต้องคิดถึงเรื่องเวลาเกิดเหตุใช้งานในกรุงเทพเป็นหลักมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้ในกรุงเทพมันเซอร์วิสได้ง่ายแล้วแต่ถ้าออกต่างจังหวัดบ่อยๆเป็นประจำอาจจะวุ่นวายหน่อยกลับมาที่เรื่องของความนุ่มนะครับคิมลองยางธรรมดาในกลุ่มเซกเมนต์เนี้ยมาหลายรุ่นต้องบอกว่าบิสโตนอาเรนซ่า001รุ่นเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งเลยแหละเรื่องความนุ่มเนี่ยไม่ได้เต็มร้อยต้องบอกงี้มันอาจจะไม่ใช่จุดเด่นของเขาด้วยแหละเวลาเราตกหลุมหรือว่าทางแยกถนนใหญ่นิดนึงเนี่ยคือตึงตังอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่แบบรู้สึกว่ามันน่าจะได้ดีกว่านี้เราขับผ่านเส้นสะเทือนไหนคิมคาดหวังว่ามันแบบจะเนียนกว่านี้คือมันยังไม่แบบเนียนมากแต่คิดว่าเข้าใจนะว่าบิสโตนอาเรนซ่า001พอแก้มยางมันเฟิร์มมันทำให้เกิดความนิ่งตรงนี้มันอาจจะดรอปลงมาแต่ผมว่าจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกไปความยวบน้อยลงแล้วทำให้การทรงตัวสำหรับรถ crossover มันดีขึ้นแค่นี้นะผมว่าคนที่ชอบขับสนุกแฮปปี้ปะดีครับรู้สึกดีแต่เรื่องเส้นปะถนนอะไรนี่นิดหน่อยไม่เป็นไรนิดหน่อยใช่มันนิดหน่อย
สำหรับเรื่องการเปลี่ยนเลนนะครับก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการตอบสนองการขับขี่ของยางถือว่าทำได้ดีนะไม่ว่าจะแซงซ้ายแซงขวาอะไรเงี้ยคือมันแบบสามารถตอบสนองการขับขี่ได้ไวสมมุติจะแซงซ้ายแซงขวาเนี่ยสามารถไปได้เลยไม่มีช้ากว่าที่เราคิดไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยการแซงซ้ายแซงขวาการตอบสนองการขับขี่เร็วๆนะของ Bridgestone Alenza 001 รุ่นนี้เนี่ยคิมก็ค่อนข้างประทับใจเจียเวลาเปลี่ยนเลนเป็นไงบ้างจังหวะเปลี่ยนเลนก็รู้สึกเฟิร์มเหมือนกันนะครับว่าเรากะจังหวะได้แม่นยำเหมือนเดิมแซงขวาแล้วก็เข้าซ้ายอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าโดยรวมจริงๆแล้วนะ Bridgestone Alenza 001 รุ่นนี้เนี่ยขับสนุกขับมันอ่ะมันเน้นขับสนุกขับมันนะมั่นใจทุกๆการขับขี่ภาพรวมของคิมเนี่ยถ้าสมมติว่าเต็ม5ดาวเนี่ยคิมให้5ดาวนะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ Bridgestone Alenza 001ถ้าเปรียบเทียบเรื่องราคากับเรื่องคุณภาพอ่ะสมเหตุสมผลแล้วก็คุณจะแบบซื้อยางเส้นหนึ่งเงี้ยใช้งาน3ปีอย่างเงี้ยใช้งานรถสัก 5-6 หมื่นโลปีละ 20,000 โลแล้วจ่ายเงินในราคาประมาณนี้ผมว่าคุ้มก็เลยแบบภาพรวมจริงๆนะก่อถนนอะไรทุกที่อย่างยกเว้นเหลือแค่ความนุ่มเงินเดียวที่มันแบบว่าตกหล่นไปนิดหน่อยแต่ว่าภาพรวมจริงๆอ่ะผมให้5ดาวเต็มจีให้เท่าไหร่ของผมก็ถ้าจะคะแนนรวมก็จะเห็นว่ามันต้องอยู่ประมาณ4ปลายๆถือว่าดีสำหรับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหนที่แบบจะดีกว่านี้หรือเปล่านะตอนนี้ครับก็4ปลายๆชิปนี้นะครับก็สนุกแล้วก็ได้มาบอกเพื่อนๆจริงๆนะครับว่ายาง Bridgestone Alenza 001พอเราใช้งานจริงๆจากกรุงเทพมาจันทบุรีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้โอ้โหไกลมากเป็น500โล1,000 โลเนาะถือว่ามันเจอลักษณะถนนเนี่ยที่ค่อนข้างหลากหลายรูปแบบก็ทำให้เราสามารถที่จะบอกเพื่อนๆได้จริงๆว่าเฮ้ยยาง Bridgestone Alenza 001 รุ่นเนี้ยพอใช้เป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ขอบคุณจีมากๆนะครับที่มาร่วมรีวิวกับเราในคลิปนี้นะครับผมเป็นช่วยเป็นกระบอกเสียงอ่ะให้คิมพูดคนเดียวบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยคิมแม่งอวยเกินอวยแบรนด์เกินแต่อันนี้คือผู้ใช้จริงแล้วก็มาช่วยกันแบบรีวิวกันจริงๆเนาะอะไรที่แบบว่าดีก็ดีไม่ดีก็ไม่ได้ดีเนาะฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องไทยบิดของเราด้วยนะครับทางเราจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปต่อไปจะรีวิวยางจะให้ความรู้ยางนะครับหรือว่าจะมาแนะนำอะไรเกี่ยวกับยางรถยนต์ใหม่ๆนะครับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ